วันนี้พวกเราเริ่มออกเดินทางไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้กันแล้วจ้าเมืองใหญ่สุดทันสมัยของจีนที่ผสมทั้งความล้ำสมัยแล้วก็กลิ่นอายความคลาสสิกเอาไว้ได้อย่างลงตัวบอกเลยว่าทริปนี้ตื่นเต้นมากตั้งแต่เริ่มเดินทางเลยค่ะพอถึงสนามบินปุ๊บสิ่งแรกที่ต้องลองเลยคือ Maglev Train รถไฟแม่เหล็กความเร็วสูงของเซี่ยงไฮ้ที่วิ่งเร็วได้กว่า300กิโลเมตรต่อชั่วโมงบอกเลยว่าตอนรถออกคือเร็วมากใช้เวลาแค่8นาทีก็เข้าสู่ตัวเมืองแล้วสะดวกมากจริงๆค่ะจากนั้นพวกเราก็มุ่งหน้าไปยังถนนหนานจิงถนนช้อปปิ้งชื่อดังของเซี่ยงไฮ้ที่เต็มไปด้วยร้านค้าห้างร้านอาหารและผู้คนคึกคักตลอดเวลาเดินตรงมาอีกนิดก็จะถึงเดอะบันแลนด์มาร์คสำคัญของเซี่ยงไฮ้ตรงนี้คือวิวที่ทุกคนต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองเพราะด้านหน้าเนี่ยจะมองเห็นทั้งเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ Oriental Pearl Tower แล้วก็ตึกสูงทันสมัยของฝั่งพูด้งโดยมีแม่น้ำหวงฝูกั้นระหว่างเมืองเก่าแล้วก็เมืองใหม่เป็นวิวที่ผสมทั้งอดีตและอนาคตไว้ในภาพเดียวเลยค่ะและถ้าใครอยากจะข้ามฝั่งไปเมืองใหม่แบบสนุกสามารถใช้บริการ The Ban Sightseeing Tunnel อุโมงค์ลอดแม่น้ำที่มีไฟสีเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆตลอดทางเหมือนนั่งเข้าไปในโลกไซไฟเบาๆใช้เวลาไม่นานก็มาถึงอีกฝั่งค่ะพอมาถึงฝั่งเมืองใหม่แน่นอนว่าห้ามพลาด Oriental Pearl Tower หอไข่มุกชื่อดังของเซี่ยงไฮ้ที่สามารถขึ้นไปชมวิวเมืองจากมุมสูงได้บอกเลยว่ากลางคืนวิวสวยมากทั้งแม่น้ำตึกสูงและไฟของเมืองที่เปิดเต็มไปหมดและสิ่งที่เราชอบมากก็คือการเดินเล่นริมแม่น้ำตอนกลางคืนไม่ว่าจะฝั่งเดอะบานหรือฝั่งปูด้งก็สวยคนละแบบลมเย็นๆวิวตึกเปิดไฟสะท้อนน้ำมันให้ฟีลโรแมนติกแล้วก็มีชีวิตชีวาจริงๆค่ะอีกอย่างที่รู้สึกชัดมากก็คือถนนหนานจิ่งตอนกลางคืนกับตอนกลางวันเนี่ยให้อารมณ์ต่างกันมากกลางวันจะคึกคักแนวช้อปปิ้งแต่พอกลางคืนไฟจากตึกร้านค้าป้ายต่างๆเปิดขึ้นพร้อมกันทั้งถนนเนี่ยมันสวยมีเสน่ห์มากเหมือนอยู่ในหนังเลยค่ะอีกหนึ่งที่พวกเราแวะไปก็คือยูการ์เด้นหรือสวนอี้หยวนสวนจีนโบราณกลางเมืองเซี่ยงไฮ้ที่เต็มไปด้วยศาลาจีนสะพานหินบ่อน้ำและก็สถาปัตยกรรมจีนดั้งเดิมบรรยากาศสงบมากเหมือนได้พักจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่
ซินเทียนดีย่านสุดชิคของเซี่ยงไฮ้ที่เอาอาคารสไตล์เก่าแบบชินคูเมนมาปรับให้กลายเป็นร้านอาหารคาเฟ่และร้านแบรนด์ต่างๆบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเป็นมุมที่ทั้งทันสมัยและยังคงเสน่ห์ของเมืองเก่าเอาไว้วัดเจียงอันวัดเก่าแก่กลางเมืองเซี่ยงไฮ้ที่ตัดกับตึกสูงรอบๆได้อย่างน่าทึ่งมากด้านในสงบสวยงามมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองและกลิ่นธูปที่ทำให้รู้สึกสงบใจขึ้นทันทีเป็นอีกหนึ่งมุมที่ทำให้เห็นว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นเมืองที่ผสมทั้งความทันสมัยแล้วก็วัฒนธรรมดั้งเดิมเข้าไว้ด้วยกันได้ดีมากจริงๆตลอดทริปพวกเรารู้สึกว่าเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่มีพลังมากเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีความทันสมัยอาหารอร่อยคาเฟ่น่ารักวิวเมืองที่สวยสุดๆแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีมุมสงบมีวัดส่วนจีนและวัฒนธรรมดั้งเดิมให้สัมผัสอยู่เสมอเซี่ยงไฮ้ไม่ใช่แค่เมืองใหญ่ของจีนแต่เป็นเมืองที่ทำให้รู้สึกสนุกตื่นเต้นและอยากออกเดินไปสำรวจทุกวันจริงๆค่ะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจีนส่วนใหญ่จะเป็นคนเอเชียมากกว่ายุโรปอาจจะเพราะหลายคนกังวลเรื่องการสื่อสารภาษาจีนหรือเคยได้รับข้อมูลด้านลบเกี่ยวกับประเทศจีนมาก่อนจริงๆตอนแรกสามีก็แอบไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันกับการมาเที่ยวจีนแต่หลังจากที่ได้มาเที่ยวที่ปักกิ่งแล้วก็เซี่ยงไฮ้แล้วความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปทั้งความทันสมัยของเมืองระบบขนส่งที่สะดวกความปลอดภัยความสะอาดรวมถึงผู้คนที่หลายครั้งก็พยายามช่วยเหลือนักท่องเที่ยวถึงแม้จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ตามมันทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของคนจีนที่ต่างจากภาพจำเดิมมากๆสุดท้ายจากคนที่เคยลังเลกลายเป็นคนที่อยากกลับมาเที่ยวจีนอีกครั้งและอยากกลับไปเปิดประสบการณ์ในเมืองอื่นๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากแต่ละเมืองก็มีเสน่ห์วัฒนธรรมแล้วก็บรรยากาศแตกต่างออกไปจริงๆค่ะWhere is your next destination? Welcome to Rome.